ครับแง่ที่ คนที่ 4นะคะนายอับดุลพัตตะเจงตาเก๊ค่ะเอาอุปกรณ์มาด้วยนะคะใส่แมสให้เรียบร้อยแล้วก็ป้ายที่ผูกข้อมือก็อย่าให้หลุดนะคะตั้งไว้ของกระเป๋าก็ได้ที่เสือมันหนูแล้วคุณแยก